สวัสดีครับวันนี้มาต่อกันเขาก่อนพูดถึงสมการ วันนี้จะมาสมการ สมการหมายถึงยังไงสมการมีเครื่องหมายเท่ากับแสดงการเท่ากันทีนี้มาสมการบ้างสมการก็ตรงข้ามสมการก็คือการไม่เท่ากันถามว่าแล้วถ้าเกิดสองอย่างมันไม่เท่ากันถ้า A ไม่เท่ากับ B จะสรุปอะไรได้ A มากกว่า B หรือไม่ก็น้อยกว่า B ทีนี้การเล่นสมการคือเราต้องทำความเข้าใจมันก่อนว่าสมการในลักษณะยังไงประโยคที่มีตัวแปรกล่าวถึงการไม่เท่ากันอันไหนก็ตามที่บอกถึงการไม่เท่ากันอันนั้นเรียกสมการเซตของตัวแปรที่ทำให้สมการเป็นจริงจะเรียกว่าเซตคำตอบการได้มาซึ่งคำตอบเรียกการแก้สมการเพราะฉะนั้นเวลาเจอโจทย์ปัญหาเราจะต้องวิเคราะห์ให้เป็นว่าเขาถามอะไรกันแน่จงหาเซตคำตอบจะทำยังไงได้มาซึ่งเซตคำตอบสมการจะประกอบด้วยอะไรบ้างประโยคที่มีตัวแปรมีเครื่องหมายแสดงการไม่เท่ากันขั้นมากกว่าหรือน้อยกว่าเซตคำตอบเอาละเซตคำตอบของสมการจะมีเกิน1ตัวหรืออาจจะไม่มีก็ได้แต่ถ้าเป็นคำตอบของสมการจะออกมาเป็นเซตคำตอบเป็นตัวเพราะฉะนั้นเซตคำตอบของสมการมักจะตอบอยู่ในรูปของอะไรช่วงนี้จะแสดงมากกว่า1ตัวขึ้นไปหรืออาจจะไม่มีก็ได้การแก้สมการเราจะอาศัยสมบัติของจำนวนจริงและสมบัติการไม่เท่ากันมาช่วยสมบัติต่างๆมีอะไรบ้างอันนี้อีเมนต์นะแสดงว่าเป็นสมาชิก1ถ้า A คูณ B มากกว่า0แล้วนี่คือข้อสรุปจะได้ว่า A มากกว่า0หรือ B มากกว่า0ความหมายที่เราเข้าใจก็คืออะไร A มากกว่า0ก็คืออะไรเป็นบวกหรือไม่ก็เป็นลบทั้งคู่ถ้า A คูณ B น้อยกว่า0ก็หมายถึงว่าลักษณะการคูณการกระทำด้วยการคูณกันออกมาน้อยกว่า0ก็คือคูณกันออกมาเป็นลบแยกกรณีออกมามีอะไรบ้างโอกาสที่จะเกิดมีอะไรบวกทั้งคู่หรือไม่ก็ลบทั้งคู่ถ้าเกิดการหารมั้งถ้าจะเอาวิเคราะห์อันนั้นมาใช้ก็ได้จำนวนจริงหารกันผลลัพธ์ออกมาก็จะเกิดผลลัพธ์ออกมาเป็นอะไรมั้งโอกาสที่จะเกิดหารกันเป็นบวกโอกาสที่เกิดคือบวกทั้งคู่ก็คือมากกว่า0และ A มากกว่า0และ B น้อยและ B มากกว่า0ในขณะเดียวกันเชื่อมด้วยแหละหรือไม่อีกทีก็คืออะไร A น้อยกว่า0และ B น้อยกว่า0ในขณะเดียวกันนะเชื่อมด้วยแหละทำนองเดียวกันแล้วถ้าเราจะมาวิเคราะห์หารกันออกมาเป็นลบก็คือหารกันและน้อยกว่า0โอกาสที่จะเกิดเป็นบวกทั้งคู่หรือไม่ก็เป็นลบทั้งคู่อันนี้คือการใช้กติกาข้ออ้างสมบัติเล่นสมการจะเล่นอยู่แค่นี้และถ้าเล่นเหตุผลสังเกตแล้วเล่นสมการจะบังคับข้างหนึ่งให้เป็นอะไรเสมอให้เป็น0เพื่ออ่านผลลัพธ์การกระทำข้อสรุปได้1หลักเดี๋ยวมาดูข้อไหนดีเอาข้อนี้ทีนี้มาดูในลักษณะนี่สมการแล้วถ้าเราจะวิเคราะห์1อ่านเป็นอะไรจำนวนจริง2จำนวน2เล็บคูณกันอยู่ในรูปของการคูณกันมากกว่า0เราจะใช้หลักการวิเคราะห์อย่างไร1แยกกรณีก็ได้กรณีที่1โอกาสที่จะเกิดคืออะไรคูณกันเป็นบวกมีอะไรมั่งบวกทั้งคู่เพราะบวกทั้งคู่เราก็มาเขียนเป็นไงบวกคือบวกทั้งคู่อันนี้บวก
x ลบ1มากกว่า0และ x บวก2ก็ต้องมากกว่า0กรณีที่2เป็นลบทั้งคู่ x ลบ1น้อยกว่า0และ x บวก2น้อยกว่า0อันนี้คือการเขียนวางกรณีก่อนนี่คือหลักการพิจารณาเสร็จแล้วก็มาแก้อสมการทำไงเหลือ x เดียวใช้สมบัติอะไรการบวกด้วยจำนวนเดียวกันได้ x น้อยกว่า1และ x น้อยกว่าลบ2มันเขียนบนเส้นจำนวนได้แค่ไหน x น้อยกว่า1ครับได้อีก x น้อยกว่าลบ2และนี่คือตัวเชื่อมอะไร intersect กันได้อะไรได้ตรงนี้ไปเพราะฉะนั้นเซตคำตอบกรณีที่1ได้แล้วก็คือ x น้อยกว่าลบ2ได้มา1คำตอบกรณีที่2โอกาสที่จะเกิดขึ้นมีอะไรอีก x ลบ1มากกว่า0 x มากกว่า1 x มากกว่าลบ2และ intersect กัน intersect ก็ได้ช่วงไหนมากกว่าลบ1คำตอบที่ได้ช่วงนี้ก็ได้ช่วงนี้ก็ได้เอามาทำอะไรกันยูเนียนปั๊บนี่คือเซตคำตอบเพราะนั้นเซตคำตอบก็เขียนออกมาในลักษณะของเซตคำตอบลบอินฟินิตี้ถึงลบ2ยูเนียนกับ1ถึงอินฟินิตี้อันนี้คือในลักษณะในกรณีวิเคราะห์เหตุและผลทีนี้มาดูการหารกันหารจะวิเคราะห์ยังไงลักษณะการหารกันปั๊บเป็นไงจงแก้สมการอ่านวิเคราะห์ปั๊บลักษณะนี้คืออะไรการหารกันปั๊บต้องการผลลัพธ์ที่ออกมาเป็นไงมากกว่า0ความหมายคืออะไรต้องการเป็นบวกวิเคราะห์กรณีออกมาโอกาสที่จะเกิดขึ้นมีอะไรบ้างบวกทั้งคู่กับลบทั้งคู่บวกทั้งคู่กับลบทั้งคู่ลบทั้งคู่ก่อนแล้วถ้าลบทั้งคู่หมายความว่าไงเศษเป็นลบก็คือ a น้อยกว่า0และ b น้อยกว่า0เปรียบเทียบรูปแบบเปรียบเทียบแล้วไหนคือ a นู่น a นี่ b เขียนวิเคราะห์ออกมากรณีที่1ลากมา x ลบ1น้อยกว่า0และ x บวก2น้อยกว่า0กรณีที่1กรณีที่2 x ลบ1มากกว่า0และ x บวก2มากกว่า0เช็คกรณี x ลบ1น้อยกว่า0 x เดียวน้อยกว่า1และในขณะเดียวกัน x บวก2น้อยกว่า0 x ก็ต้องเป็นไงน้อยกว่าลบ2อินเตอร์เซกกันได้ช่วงไหนอินเตอร์เซกกันต้องมองออกบนเส้นจำนวนอันนี้ได้เซตไหน x น้อยกว่า1 x น้อยกว่าลบ2อินเตอร์เซกกันก็ได้ x น้อยกว่าลบ2มาเช็คอีกกรณีหนึ่ง x มากกว่า1 x มากกว่าลบ2ได้อะไรได้ตั้งแต่แถบนี้ไปนำเอาเซต2เซตทำอะไรกันยูเนียนปั๊บอ่านได้ตรงนี้เขียนเซตคำตอบตรงนี้ต้องเขียนได้ละลบอินฟินิตี้ถึงลบ2ยูเนียนกับ1ถึงอินฟินิตี้พอจะสรุปความหมายได้ไหมกันเลยลักษณะของมันทีนี้มาดูอีกลักษณะหนึ่งน้อยกว่า0มั้งดูแล้วทำใช้การตัดสินใจหัดทำหัดวิเคราะห์ตัวปัญหาวิเคราะห์อะไรการกระทำอะไรหารปั๊บต้องการผลลัพธ์ที่เป็นไงลบน้อยกว่า0ลบพอรู้ว่าหารกันเป็นลบปั๊บแยกกรณีเลยมีกี่กรณีอะไรมั่งแล้วถ้าเศษเป็นลบปั๊บส่วนต้องเป็นบวกถ้าเศษเป็นบวกส่วนต้องเป็นลบรู้ปั๊บเป็นไงละเขียนวางลองดูดิ
เขียนช้าๆก็ได้ ขณะที่ยังไม่เข้าใจเขียนวางช้าๆจนกว่าจะมองประเด็นออกพอมองประเด็นออกปั๊บต้องเร็วขึ้นเขียนวางให้เร็วเพราะเขียนวางให้เร็วพร้อมกับการคำนวณขึ้นมาทันทีโอเคเสร็จแล้วเป็นไงดูที่ได้เปล่านี่ปั๊บเป็นไงละแยกกรณีที่1 a มากกว่า0ก็คือ a เป็นบวก b เป็นลบแยกกรณีออกมาปั๊บเขียนให้เร็วเนี่ย1เห็นตรงนี้ปั๊บเขียนวางพอเขียนวางปั๊บเขียนวางปั๊บพร้อมกับคำนวณพอคำนวณ x มากกว่า1 x น้อยกว่าลบ3วิเคราะห์บนเส้นจำนวน x น้อยกว่าลบ3ในขณะเดียวกัน x มากกว่า1มีไหมส่วนร่วมและคืออะไร intersect มีไหมไม่มีคืออะไรเซตว่างก็เซตว่างเพราะฉะนั้นเหลืออีกกรณีหนึ่งที่เป็นไปได้ก็คืออะไรกรณีที่2ในกรณีที่ a น้อยกว่า0และ b มากกว่า0ก็คือเศษเป็นลบส่วนเป็นบวกเขียนวางปุ๊บคำนวณเส้นจำนวน x น้อยกว่า1 x มากกว่าลบ3ทำอะไรกัน intersect มีไหมมีได้ช่วงไหนลบ3ถึง1เอาตรงนี้ที่ได้เซตคำตอบที่ได้กับเซตคำตอบที่นี้มาทำอะไรกันยูเนียนกันเพราะฉะนั้นยูเนียนกันได้เลยเพราะฉะนั้นเซตคำตอบนี้ก็จะได้เลยก็คือลบ3ถึง1อันนี้คือในลักษณะของการเล่นอสมการในการพิจารณาผลลัพธ์ที่เกิดจากการกระทำอย่างในกรณีนี้ถ้าเราสามารถสรุปได้อยู่2ตัวนี้หาเงื่อนงำหาเหตุหาผลได้เราก็สามารถจะนำมาวิเคราะห์ผลลัพธ์ได้เลยก็ได้ก็คือจะวิเคราะห์อีกลักษณะหนึ่งก็คือวิเคราะห์ผลลัพธ์ที่ได้จากการกระทำอันนี้มาดูในร่างอีกอันนี้คือใช้เหตุผลการไม่เท่ากันมาเป็นข้ออ้างทีนี้ในลักษณะอีกลักษณะหนึ่งถ้าเราจะใช้อีกลักษณะหนึ่งก็คือใช้ข้อขัดแย้งการเล่นในสมการอีกอย่างหนึ่งที่ชอบใช้กันอะไรเห็นพวกนี้ปั๊บลากมาแล้วก็บวกลบบวกที่จริงความหมายมันคืออะไรทีนี้การเล่นในสมการอีกอย่างหนึ่งก็คือการวิเคราะห์ผลลัพธ์ที่เกิดจากการกระทำอ้างอิงเหตุผลให้ได้จำนวนจริงกระทำกันผลลัพธ์ที่ออกมาจะเกิดกี่กรณีเอาตรงนั้นมาวิเคราะห์อย่างกรณีจำนวนจริงที่จะกระทำกันอย่างกรณี x ลบ1ส่วนด้วย x บวก2มากกว่า0ที่จริงจะวิเคราะห์แบบเมื่อกี้ก็ได้ใช่ไหมใช้วิเคราะห์การกระทำจำนวนจริงหารกันออกมาเป็นบวกทีนี้ถ้าเราจะมาวิเคราะห์อีกลักษณะหนึ่งก็คือมาพูดถึงในลักษณะของจำนวนจริงกระทำกันโอกาสที่จะเกิดขึ้นมีอะไรบ้างอันนี้การหารถ้าเราจะนำนี้มาวิเคราะห์ a หารด้วย b โอกาสที่จะเกิดขึ้นผลลัพธ์มีอะไรบ้าง1ผลลัพธ์ออกมาเป็น r บวกกรณีที่2 r 0กรณีที่3 r ลบกรณีที่4มีไหมคิดว่ามีไหมกรณีที่4กรณีที่4กรณีที่ตัวส่วนเป็น0ตัวส่วนเป็น0ปั๊บหาค่าไม่ได้ผลลัพธ์ออกมาเป็นจำนวนจริงไม่ได้แล้วก็สามารถจะนำมาวิเคราะห์พิจารณาในกรณีที่ผลลัพธ์ไม่เป็นจำนวนจริงอันนี้คือหลักการพิจารณาอีกอย่างหนึ่งทีนี้มาดูว่าคือในลักษณะของการกระทำปั๊บถามว่าจะตอบคำถามตรงไหนได้ก่อนตอบผลลัพธ์อันไหนได้ก่อนไม่ใช่ส่วนผลลัพธ์ที่ออกมาบอกว่าแล้วถ้าเกิดยังคืออันนี้ยังไม่ได้ตั้งคำถามสมมติว่ายังไม่ได้ตั้งคำถามปั๊บ
เห็นกรณี2 กรณีนี้ปั๊บอ่านเป็นอะไรเศษส่วนจำนวนจริงกระทำกันด้วยการหารโอกาสที่จะเกิดขึ้นมีอะไรบ้าง r บวก r ศูนย์ r ลบไม่เป็นจำนวนจริงถามว่าจะตอบคำถามตรงไหนได้ก่อน r ศูนย์รู้ไงว่า r ศูนย์ถ้าผลลัพธ์ออกมาเป็น r ศูนย์ใช้แง่ของจำนวนจริงเซต a ส่วน b เซต a ส่วน b เซต a ส่วน b เนี่ยหารกันออกมาเท่ากับ0สรุปอะไรได้เศษจะเท่ากับ0ทันทีเพราะฉะนั้นเห็นแค่ตรงนี้ปั๊บสิ่งที่เราจะโต้ตอบได้ก็คืออะไรเห็นตรงนี้ปั๊บขนาดยังไม่ได้ตั้งคำถามโอกาสที่จะตอบผลลัพธ์ได้1 r 0 r 0ตรงไหนที่ออกมาเป็น r 0ที่ x เท่ากับ1พอ x เท่ากับ1ปั๊บส่งผลลัพธ์1นี่ทำเป็นอะไร0หารอะไรก็ตามเท่ากับ0ตรงไหนอีกที่จะโต้ตอบได้อีกไม่เป็นจำนวนจริงพอไม่เป็นจำนวนจริงปั๊บเป็นไงละตัวส่วนเป็น0โต้ตอบได้ไหมผลลัพธ์การกระทำขณะที่ x เท่ากับ-2ส่งผลลัพธ์ทั้งหมดออกมาไม่เป็นจำนวนจริงถ้าเราจะอาศัยตรงนี้มาวิเคราะห์เห็นตรงนี้ปั๊บวิเคราะห์บนเส้นจำนวนตรงไหนไม่ใช่คำตอบคือตรงไหนที่ส่งผลลัพธ์เห็นตรงนี้ปั๊บแสดงว่าที่ x เท่ากับ1ส่งผลลัพธ์เป็นอะไรเป็น0ตรงที่ x เท่ากับ-2ส่งผลลัพธ์ไม่เป็นจำนวนจริงเพราะฉะนั้นช่วงที่เหลือล่ะช่วงที่เหลือจะส่งผลลัพธ์ออกมาเป็นอะไรมั่งแล้วก็นำเอามาวิเคราะห์เลือกออกมาเลือกช่วงนี้มาสักตัวหนึ่งก็ได้ตั้งแต่1ไปมีอะไรมั่งเยอะแยะเลยตรงนี้มีอะไรมั่งลองที่2ก็ได้3ก็ได้4ก็ได้สัก100ก็ยังได้เลือกมาเพื่อวิเคราะห์ผลลัพธ์ตรงนี้ว่าจะออกมาเป็นอะไรอาจจะเลือกอะไรดี100ลบ1ส่งผลลัพธ์มาเป็นอะไรบวก100บวก2บวกหารบวกนั่นก็แสดงว่าไม่ว่าจะแทนจำนวนจริงใดก็ตามตั้งแต่1มาซีกนี้มาทั้งหมดเนี่ยจะส่งผลลัพธ์ตรงนี้ออกมาเป็นอะไร r บวกเสมอ r บวกลองอันนี้มาส่งเรื่องมาสักตัวเอาอะไรดี r 0ปั๊บ0แทนนี้ปั๊บเป็นอะไรส่งผลลัพธ์ออกมาเป็นอะไร0ลบ1มาเป็นลบ0บวก2ลบหารบวกลบปั๊บแสดงว่าไม่ว่าจะแทนจำนวนจริงช่วงนี้มาตั้งแต่-2ถึง1จะส่งผลตรงนี้ออกมาเป็น r ลบเหลืออีกช่วงหนึ่งอีกช่วงนี้เป็นไงเลือกมาสักตัวหนึ่งลบ100ข้างบนลบข้างล่างลบการกระทำสุดท้ายหารลบหารลบบวกแสดงว่าถ้าแทนช่วงนี้ออกมาปั๊บจะส่งผลออกมาเป็นบวกอันนี้คือการวิเคราะห์ผลลัพธ์นี่ขนาดว่ายังไม่ได้ตั้งคำถามเราสามารถจะวิเคราะห์ผลลัพธ์ตรงนี้ได้อีตรงนี้ไงที่ว่าบางคนนี้ปั๊บลากนี้มาเท่ากับ0อันนี้เท่ากับ0เอามาทำไมเหตุผลเพื่ออะไรก็คือในการวิเคราะห์ผลลัพธ์แค่นี้ไม่ใช่บวกลบบวกเสมอไปมันไม่ใช่สมการถ้าวิเคราะห์ผลลัพธ์ได้มันก็จบอันนี้เลยทีนี้มาดูโอกาสที่จะเกิดขึ้นx บวก5ส่วน x ลบ1มากกว่า0ขณะนี้มีคำถามยังต้องการผลลัพธ์ที่เป็นไงเป็นบวกก็คือต้องการผลลัพธ์ที่ออกมาเป็น r บวกเห็นตรงนี้วิเคราะห์ได้เลยตรงไหนมันไม่ใช่คำตอบตรงไหนที่ส่งผลลัพธ์ออกมาเป็น r 0ขณะนี้อยู่ในรูปของ a ส่วน b โอกาสที่จะเกิด r บวก r 0 r ลบใช่ป่ะกับอะไรอีกไม่เป็นจำนวนจริงตรงไหนโต้ตอบก่อน
าศูนย์ตรงไหนที่ส่งรับเป็นศูนย์แสดงว่าลบห้าไม่เป็นคำตอบตรงไหนอีกตรงที่หนึ่งส่งผลลัพธ์ไม่เป็นจำนวนจริงไม่เป็นคำตอบต้องการผลลัพธ์ที่เป็นไงเป็นบวกมากกว่าศูนย์เป็นบวกเร็วที่สุดวิเคราะห์เร็วที่สุดเลือกมาปั๊บเลือกมาช่วงหนึ่งเอาตัวไหนดีสองก็ได้ร้อยก็ได้ร้อยข้างบนบวกข้างล่างบวกหารบวกมันมากกว่าศูนย์ไหมมากแสดงว่าใช้ได้หนึ่งเซตคำตอบที่ตรงนี้ได้ไหม200ข้างบนบวกข้างล่างลบบวกหารลบมันมากกว่าศูนย์ไหมไม่เพราะฉะนั้นที่ตรงนี้ไม่ใช่คำตอบล่างตัวนี้อีกเท่าไหร่ลองสักเท่าไหร่ดีลบร้อยข้างบนลบข้างล่างลบหารลบบวกได้ไหมบวกมากกว่าศูนย์ได้เซตคำตอบได้พอได้เซตคำตอบปั๊บเขียนลบอินฟินิตี้ถึงลบ5ยูเนียนกับ1อันนี้คือการวิเคราะห์ผลลัพธ์ใช้การวิเคราะห์แต่ถ้าเราจะใช้หลักการจากบทนิยามจากข้อเท็จจริงก็ต้องมาแยกกรณีแล้วแต่ว่าจะเลือกเอาทีนี้มาดูจัดการเร็วที่สุดแล้วแต่ว่าจะใช้เหตุผลไหนจับผ่านไปแล้ว10 วิ25หมดเวลาใช้อะไรจะใช้เหตุผลอะไรจับใช้ข้อขัดแย้งก็เส้นจำนวนนั่นแหละก็ลากเส้นจำนวนแต่ว่าจะใช้เหตุผลไหนบังคับใช้เหตุผลข้อขัดแย้งก็ได้มันต้องการผลลัพธ์ที่เป็นไงมากกว่าศูนย์เอาตรงไหนที่มันไม่ใช่บวกขัดแย้งจะเอาตรงไหนมาขัดแย้งถ้ามันไม่บวกมันก็เป็นไงศูนย์หรือไม่ก็ลบจะเอาตรงไหนมาแย้งเอาศูนย์ข้อขัดแย้งที่มันเท่ากับศูนย์เพราะศูนย์ปั๊บการกระทำคูณกันผลลัพธ์ออกมาเป็นศูนย์โอกาสที่เกิดขึ้นอะไรแต่ละตัวเป็นศูนย์อันนี้อาจจะเป็นศูนย์นี่เป็นศูนย์ก็ได้โอเคปั๊บอันนี้มาขัดแย้งแต่ลากบนเส้นจำนวนลากเส้นจำนวนปั๊บอีกตรงไหนไม่เป็นคำตอบละ1ไม่ใช่ส่งรับเป็นศูนย์-3ไม่ใช่ส่งรับเป็นศูนย์-5ไม่ใช่ส่งรับเป็นศูนย์เพราะฉะนั้นเห็นตรงนี้ปั๊บเล่นข้อขัดแย้งวิเคราะห์กี่ช่วง1 2 3 4ช่วงแต่ละช่วงที่จะเกิดขึ้นอาจจะตอบอันไหนที่เราทำเมื่อกี้เราตอบช่วงไหนได้1ถึงอินฟินิตี้ช่วงนู้น-6ไม่เป็นไม่จริงช่วงนี้จริงไหมเลือกมาปั๊บเลือก-4แทนมาปั๊บเป็นไรลบบวกคูณบวกลบคูณลบบวกคูณบวกลบบวกมากกว่าศูนย์ปั๊บได้ไหมได้ช่วงนี้ได้ไหมเลือกที่ไหนศูนย์ลบบวกลบบวกออกมาเป็นลบไม่มากกว่าศูนย์ไม่จริงอันนี้ช่วงนี้เลือกอะไรมาโอ้โหชอบจัง100เนี่ย100เอา10ก็พอ10ปั๊บบวกการกระทำเลยทุกคู่บวกเป็นจริงเพราะฉะนั้นเซตคำตอบตรงนี้ก็มีแค่2ถูกพอได้ไหมเยี่ยมทีนี้ถามว่าถ้าเกิดกรณีนี้มั่งสมการถ้าเจออย่างนี้มั่งจะทำยังไงบังคับข้างหนึ่งให้เป็น0โอเคบังคับข้างหนึ่งให้เป็น0ปั๊บแล้วมาพิจารณาผลลัพธ์จะทำไงบังคับข้างหนึ่งให้เป็น0ห้ามบอกว่าย้ายข้าง
บวกด้วยจำนวนเดียวกันถ้า a มากกว่า b แล้ว a บวก c ก็ย่อมมากกว่า b บวก c อันนั้นคือใช้สมบัติการบวกด้วยจำนวนเดียวกันของอสมการทีนี้จะทำไงบังคับข้างหนึ่งเป็นศูนย์ทำไงบวกด้วยลบหนึ่งจะได้อะไรมาแล้วทำไงต่อจะวิเคราะห์อะไรล่ะบังคับข้างหนึ่งเป็นศูนย์จริงแต่ข้างซ้ายมือเป็นการกระทำอะไรลบบังคับยากลบบังคับยากอันไหนบังคับง่ายการกระทำอะไรคูณหรือไม่หารจะบังคับง่ายแต่ทีนี้ลบกันจะทำไงลบกลายเป็นเรื่องของเศษส่วนบวกลบกันเศษส่วนบวกลบกัน a ส่วน b บวก c ส่วน d เอาบวกลบกันได้อันนี้บวกลบกันมาดิก็รู้ก็ทำดิลักษณะรู้แต่ต้องให้ถึงแต่ยังนี่เห็นไหมบอกแล้วรู้ทั้งรู้จะบวกลบแต่บวกลบกันไม่อยู่ลักษณะของการบวกลบยังไงบวกลบเซต a ส่วน b บวก c ส่วน d ยังไงก็จบที่ ad บวก bc ad บวก bc ตามเหตุผลนี่ a นี่ b นี่ c นี่ d อันนี้คืออะไรส่วนหนึ่งนี่คูณส่วนด้วย x บวก 3ตามลักษณะโครงสร้างเป็นอย่างนี้ปั๊บบวกลบกันปั๊บเป็นไงเปิดวงเล็บมาลบได้เท่าไหร่ได้ลบ8พอมาถึงตรงนี้จะวิเคราะห์ได้ยังอยู่รูปการหารยังอยู่แล้วหารกันออกมาเป็นบวกจะวิเคราะห์ก็ได้ขนาดนี้ข้างบนเป็นอะไรลบมีอย่างเดียวข้างล่างต้องเป็นลบก็คือ x บวก 3ต้องน้อยกว่า0แล้วก็วิเคราะห์แต่ถามว่าถ้าไม่ถนัดปั๊บจะปรับไหมถ้าปรับหมายถึงว่าให้ซ้ายมือเป็นบวกและถ้าคิดจะปรับก็เอาลบ1คูณเข้าไปโดยอ้างอิงหรือว่าถ้า a มากกว่า b แล้ว a คูณ c จะน้อยกว่า b คูณ c เมื่อ c น้อยกว่า0และถ้าจะปรับก็เอาลบ1คูณเข้าไปเอาลบ1คูณเข้าไปปั๊บก็กลายเป็นบวก8มากกว่าก็กลายเป็นน้อยกว่าแบบนี้สามารถปรับก็ได้ไม่ปรับก็ได้แต่ถ้าปรับแล้วมันก็ดูดีหน่อยมันไม่ลกหูลกตามันเป็นลบพอเห็นตรงนี้ปั๊บเข้าสู่เรื่องของอะไรการหารธรรมดาการหารปั๊บจบที่ไหนเส้นจำนวนวิเคราะห์เลยตรงไหนที่ส่งผลลัพธ์เป็นไง1พอมาถึงตรงนี้ปั๊บวิเคราะห์ผลลัพธ์แล้วผลลัพธ์ที่เป็น0มีไหมมีเหรอส่งถ้าผลลัพธ์ที่ส่งมาเป็น0ปั๊บตัวเศษต้องเท่ากับ0แต่นี้เศษมันเป็นเท่าไหร่8แสดงว่าผลลัพธ์ที่เป็น0ไม่มีเหลือแต่ตรงไหนผลลัพธ์ที่ไม่เป็นจำนวนจริงก็คือส่วนเป็น0ส่วนเป็น0มีไหมมีที่ไหน x ลบ3แสดงว่าที่ x ลบ3ไม่ใช่วิเคราะห์2ช่วงขวามือไม่ได้ซ้ายมือลองที่ไหนลบ100ข้างบนบวกข้างล่างลบเพราะฉะนั้นเซตคำตอบของอสมการนี้ก็คือนี่คือการเขียนเซตแบบเงื่อนไขหรือเขียนแบบช่วงได้ไหมได้ลบอินฟินิตี้ลบ3อันนี้ในกรณีทีนี้มาดูนี่อีกอาจจะลองเองก่อนไหมจากเวลาปัญหาอยู่ที่ไหนบังคับข้างหนึ่งให้เป็น0ก็จริงแต่ปัญหาเราอยู่ที่ไหนอยู่ที่การบวกลบเพราะฉะนั้นต้องแก้ไขปัญหาที่การบวกลบเศษส่วนให้อยู่และถ้าเป็นลบจะปรับไหมและถ้าสัมประสิทธิ์ของตัวแปรเป็นลบคิดว่าจะปรับไหมควรจะปรับให้สัมประสิทธิ์ของตัวแปรเป็นบวกเสียก่อนงงอะไรอยู่จ๊ะเอาแล้วเจอปัญหาแล้ว
การเปรียบเทียบเศษส่วนแล้วเจอปัญหาแล้วดูรู้ทั้งรู้แต่อย่าให้พลาดหนึ่งเป็นไงละบังคับอะไรบังคับข้างหนึ่งเป็นศูนย์เพื่อบังคับผลลัพธ์ปั๊บปึ๊บปัญหาอยู่ไหนเศษส่วนa ส่วน b c ส่วน d a ส่วน b c ส่วน d ปั๊บได้ตรงนี้จริงถ้าคิดจะเล่นตรงนี้ต้องคุมให้อยู่ปั๊บเป็นเท่าไหร่-3ปรับไหมปรับ-1คูณปั๊บน้อยกว่าก็กลายเป็นมากกว่าพอมากกว่าปั๊บเป็นไงต่อเส้นจำนวนรอที่ไหน-17 ส่วน 3ทีนี้ล่ะอีกอันหนึ่งคือเท่าไหร่-3กับ-17 ส่วน 3อันนี้ประมาณลบเท่าไหร่-5กว่า-5กว่ากับ-3อันไหนมากกว่า-3มากกว่าจะอยู่ทางขวามือวิเคราะห์ช่วงเลือกช่วงไหนขวามือต้องเร็วๆแล้วเลือกเท่าไหร่100ปั๊บข้างบนบวกข้างล่างบวกมากกว่า0ได้ลอง-4ปั๊บได้ไม่ได้เอาปั๊บได้เซตคำตอบอันนี้คือการเขียนเซตคำตอบทีนี้ปัญหาอยู่ตรงไหนปัญหาอยู่ที่บวกลบเศษส่วน1รู้จะบังคับข้างหนึ่งเป็น0รู้ย้ายข้างมาเป็นลบอ่านมองตรงนี้ให้ดีเอามาคิดข้างนอกเขียนให้เร็วนี่ a ส่วน b ปั๊บลบส่วน x บวก3น้อยกว่า0พอได้ตรงนี้ปั๊บถามนี้จะปรับไม่ปรับปรับปั๊บปรับทันทีปั๊บปุ๊บวิเคราะห์เส้นจำนวนปั๊บจบปุ๊บเช็คผ่านไหมอันนี้คือในลักษณะของการแก้อสมการ1บังคับข้างหนึ่งให้เป็นเท่าไหร่0เสร็จแล้วก็อยู่นี่ผ่านไหมทีนี้ปัญหาอยู่ที่การบวกลบเศษส่วนอันนี้จะหนีให้อีกลักษณะหนึ่งแก้เศษส่วนให้เป็น 3x ลบ2ส่วน 2x บวก5ลบ2ส่วน3สภาพเป็นอย่างนี้ตามความเคยชิน a ส่วน b c ส่วน d เรารู้อันนี้ขึ้นมาคูณไล่มาไล่เป็นอย่างรู้ปั๊บเล่นธรรมดาเศษกระดาษข้างๆ9x ลบ6ลบมาตรงนี้ 9x ลบ6 9x ลบ6นี่คูณอย่าไปคำนึงถึงตัวนี้เป็นเท่าไหร่ 4x บวก10ทำอะไรกันลบกันเห็นตรงนี้ได้แล้วเท่าไหร่ 5x ลบ16ส่วน a ส่วน b c ส่วน d เขียนค้างอย่างนี้ก็ได้ 2x บวก5เวลาจะเล่นแบบสมการปัญหาอยู่ตรงนี้ลบตรงนี้หรือจะเล่นแบบสมการก็ได้ดูแต่ถ้าเล่นแบบสมการคือเล่นข้อขัดแย้งถ้านี้เท่ากับมาแล้วถ้าเล่นสมการปั๊บสมการนี้เข้าสู่โครงสร้าง a ส่วน b เท่ากับเศษ c ส่วน d a ส่วน b เท่ากับ c ส่วน d ได้เท่าไหร่ ad เท่ากับ bc พอเห็นนี้ปั๊บเศษกระดาษข้างๆเท่าไหร่ 9x ลบ6เท่ากับ 4x บวก10เล่นแบบเชิงสมการแต่บังคับข้างนี้ให้เป็น0บังคับข้างขวามือให้เป็น0ทำไงย้ายข้างก็เป็นเท่าไหร่ 5x คำตอบได้ละ 5x ลบ16ทีนี้มาดู 2x ลบ5ส่วน x บวก1มากกว่าเศษ2ส่วน3
รู้จะบังคับข้างนี้เป็นศูนย์ย้ายข้างแต่ไม่ใช่สมบัติอันอยู่คูณไขว้ได้คำตอบ ทีนี้รู้ทิศทางปั๊บรู้จุดจบหาทางแก้ซะรู้จะเป็นไงมองนี้เป็นเชิงสมการปั๊บเท่าไหร่ 6x ลบ 15 เท่ากับ 2x บวก 2 บังคับข้างนี้ให้เป็นเท่าไหร่ 0 ปั๊บมองนี้ปั๊บเป็นเท่าไหร่ 4x ลบ 17 ส่วน 3x บวก 1 มากกว่า 0 จบยังพร้อมจะวิเคราะห์บนเส้นจำนวนที่ไหน 17 ส่วน 4 กับลบ 1 อันนี้เข้าใจแล้วใช่ป่ะตรงนี้ไม่เป็นคำตอบช่วงไหนวิเคราะห์ได้นี่จบแก้ทางให้ถูก 5x บวก 3 ส่วน 2x ลบ 1 น้อยกว่าเศษ 2 ส่วน 3 เร็วการฝึกทักษะอย่าไปเขียนโจทย์ควรจะโต้ตอบวิธีการมันควรจะจบแล้วแค่เขียนวางฝึกให้เกิดนิสัยทักษะนิสัยฝึกให้เกิดความเคยชินหมดเวลาแล้วถือว่าถ้ายังไม่เสร็จยังใช้ไม่ได้อยู่ที่การเขียนวางมองปั๊บจะเล่นตรงไหนเนี่ยคือการเขียนวางปั๊บที่ไหนละเกือบไม่ต้องใช้ความคิดแล้วเท่าไหร่มองในเชิงสมการเท่าไหร่ละ 15x บวก 9 เท่ากับ 4x ลบ 2 เขียนวางแค่นี้จบเป็นเท่าไหร่ละกลายเป็น 11x บวก 11 ส่วน 3 2x ลบ 1 น้อยกว่า พร้อมจะวิเคราะห์บนเส้นจำนวนที่ไหนเศษ 1 ส่วน 2 ไม่เป็นคำตอบกับลบ 1 ไม่เป็นคำตอบทักษะที่ปฏิบัติทำบ่อยเข้าจะรู้ถ้าสมมติหน้า x เป็นบวกดีกรี 1 ปั๊บเซตคำตอบจะได้บวกลบเซตคำตอบได้แต่ถ้าเกิดมันน้อยกว่าหรือเท่ากับ 0 ตรงไหนที่เท่ากับ 0 เป็นคำตอบไหมเป็นแสดงว่าที่ไหนที่ลบ 1 เป็นคำตอบใส่จุดๆพอเห็นนี้เซตคำตอบจบแล้วที่ไหนลบ 1 ถึงเศษ 1 ส่วน 2 นี่คือวิธีการเล่นสมการบังคับข้างหนึ่งให้เป็น 0 จริงแต่ว่ารู้ขั้นตอนต่างๆแต่ทำไงจะรวบรัดทีนี้มาดูอีกลักษณะสมการอีกลักษณะเรารู้สมการบังคับข้างหนึ่งให้เป็นแต่ในลักษณะของสมการที่ออกมาเป็นช่วงลักษณะนี้เราจะเอาเหตุผลที่ไหนมาเก็บคือในลักษณะของสมการในลักษณะอีกตรงนี้ก็คือเราจะอาศัยเหตุผลถ้า a น้อยกว่า b น้อยกว่า c แล้วจะได้ข้อสรุปคือ a น้อยกว่า b และในขณะเดียวกันคือ b น้อยกว่า c เทียบแล้วไหนคือ a ไหนคือ b ไหนคือ c a ก็คือลบ 1เวลาเล่น a b c เอาข้อสรุปเพราะฉะนั้นสิ่งที่จะได้ก็คือ a น้อยกว่า b และ b น้อยกว่า c เล่นตามรูปแบบพอได้ตรงนี้ปั๊บปัญหาอยู่ตรงไหนปกติคือเราไม่ชินกับสมการอย่างแบบนี้เราผ่านมาแล้วใช่เปล่าสมการบังคับข้างหนึ่งให้เป็นเท่าไหร่ 0 อันนี้เรารู้แต่แบบนี้มันบังคับยากก็เอาเหตุผลตรงนี้ในกรณี a น้อยกว่า b เราสามารถเขียนใหม่ได้คือ b มากกว่า a 2 น้อยกว่า 5 อย่างเงี้ยหรือเราเขียนได้ใหม่เป็น 5 มากกว่า 2แล้วถ้าเราเข้าใจตรงนี้ปั๊บอีตรงนี้เรามาปรับซะพอปรับตรงนี้ได้ปั๊บเนี่ยจากตรงนี้ตามเหตุผลมาได้ตรงนี้จากตรงนี้ปั๊บมาปรับตรงนี้ปั๊บทีนี้ก็เข้าเรื่องเก่าแล้วเอาการแก้สมการมาเล่นบังคับข้างหนึ่งให้เป็นเท่าไหร่ 0พอถึงขั้นนี้ปั๊บแล้วแต่เทคนิคแหละจะทำยังไง
เศษส่วนธรรมดาหรือจะเล่นแบบบังคับอย่างที่เคยให้ไปตรงนี้ได้เท่าไหร่ละจบแล้วตรงนี้ได้เท่าไหร่ได้ x บวก3ส่วน x บวก2มากกว่า0และนี่เท่าไหร่ลบ x ลบ1ส่วน x บวก2น้อยกว่า0พอมาถึงตรงนี้ปั๊บอย่างที่เคยเล่นครั้งนี้จะปรับไหมครั้งนี้ปรับไหมปรับทันทีเป็นเท่าไหร่ x บวก1ส่วน x บวก2มากกว่า0เส้นจำนวนรองรับเอาเซตนี้มาเขียนตรงไหนใช้ได้ลบ3ไม่เป็นคำตอบลบ2ไม่เป็นคำตอบต้องการช่วงที่มากกว่า0ตรงไหนนี่ได้มาเซต1รออะไรอีกรออินเตอร์เซกกับเซตนี้ตรงไหนไม่ได้ลบ1ไม่เป็นคำตอบตรงไหนอีกลบ2ไม่เป็นคำตอบต้องการที่เป็นไงมากกว่า0พิจารณาช่วงนี้กับช่วงนี้มันทำอะไรกันอินเตอร์เซกกันอินเตอร์เซกปั๊บก็คือนี่ช่วง1กับตรงไหนอีกตรงนี้อีกก็คือเพราะฉะนั้นเซตคำตอบที่ได้ก็คือลบอินฟินิตี้ถึงลบ3ยูเนียนกับลบ1ถึงอันนี้คือการลักษณะการเล่นอสมการทีนี้พอเข้าใจปั๊บเริ่มตั้งแต่การอ่านเกมและการเขียนวางเป็นข้อสรุปแล้วก็นำไปฝึกลบ2น้อยกว่า 3x ลบ1ส่วน x บวก2น้อยกว่า5นะทีนี้มาดูในลักษณะตั้งแต่การเขียนวางอ่านโครงสร้างเป็นควรจะวางตรงไหนเห็นตรงนี้ปั๊บควรจะจบตรงไหนเข้าสู่โครงสร้างคือต้องมองแล้วว่าคือเราจะเริ่มตรงไหนเห็นนี้โครงสร้างปั๊บอยู่รูปของ a น้อยกว่า b น้อยกว่า c เห็นตรงนี้จากสภาพคืออะไร a น้อยกว่า b และ b น้อยกว่า c แต่เวลาเขียนวางควรจะวางยังไงเขียนวางควรจะปรับตรงนี้ก็คืออะไร b มากกว่า a และ b น้อยกว่า c พอเริ่มเห็นเขียนวางปั๊บต้องกล้าเล่นรู้จะไปงี้ปั๊บเห็นตรงนี้ปั๊บจบกันเป็นอะไร 3x ลบ1ส่วน x บวก2มากกว่าลบ2และ 3x ลบ1ส่วน x บวก2น้อยกว่า5จบสเต็ปต่อไปขั้นตอนต่อไปบังคับข้าง1ให้เป็น0แต่เวลาเล่นเท่าไหร่ 3x ลบ1เท่ากับลบ 2x ลบ4เข้าใจใช่ป่ะบังคับครั้งนี้เป็น0เป็นเท่าไหร่ 5x บวก3ส่วน x บวก2มากกว่า0และนี่ก็เหมือนการเขียนวางปั๊บเท่าไหร่อันนี้ในเศษกระดาษนะเป็นเท่าไหร่ 3x ลบ1เท่ากับ 5x เป็นเท่าไหร่ลบ 2x ลบ11ส่วน x บวก2น้อยกว่า0ปรับไหมปรับทันทีเป็น 2x บวก11ส่วน x บวก2มากกว่า0พร้อมที่จะเล่นบนเส้นจำนวนที่ไหนเอาเส้นนี้ก่อนที่ไหนลบเศษ3ส่วน5ไม่เป็นคำตอบลบ2ไม่เป็นคำตอบเซตคำตอบมากกว่า0ได้1เซตอันนี้มาเช็คอีกที่ไหนลบ
11 ส่วน 2 ลบ 11 ส่วน 2 ประมาณเท่าไหร่ ลบ 5 กว่า ลบ 11 ส่วน 2 ไม่เป็นคำตอบ ที่ไหนอีก ลบ 2 ไม่เป็นคำตอบ ต้องการช่วงมากกว่า 0 เซตนี้กับเซตนี้มาทำอะไรกัน อินเตอร์เซ็กกันได้ช่วงไหน ก็คือลบอินฟินิตี้ถึงลบ11 ส่วน 2 ยูเนียนกับช่วงไหน ลบเศษ 3 ส่วน 5 ถึงอินฟินิตี้พอจะได้ข้อสรุปไหม พอจะได้ข้อสรุป พอได้ข้อสรุปปั๊บหัดเขียนวางการเล่นในสมการบังคับข้างหนึ่งให้เป็น 0 ถ้ามันไม่อยู่ในรูปของการคูณหรือการหารก็จัดการให้เรียบร้อย บังคับให้รูปของการคูณหรือการหารให้ได้ แล้วก็วิเคราะห์บทเส้นจำนวนฝึกให้เร็ว ฝึกขั้นตอนให้เร็ว แล้วก็ให้กระชับทำยังไงให้ถึงคำตอบให้เร็วที่สุดวันนี้ไว้แค่นี้ แล้วก็ไปทำแบบฝึกให้เสร็จสิ้นนักเรียนกราบ